จากคราวที่แล้วพระมาลัยได้เห็นการไต่สวนของพญายมราชและเยี่ยมชมนรกบริวารหรืออุศทนรกทั้งสี่ไปแล้วตอนนี้พระมาลัยก็จะได้ไปเยี่ยมชมยมโลกนรกหรือนรกชั้นนอกอีก10 ขุมเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปไปชมกันได้เลยค่ะพระมาลัยที่นั่งพักอยู่ก็ถามพญายมราชว่าแล้วถ้ามนุษย์ที่มีกรรมอยู่บ้างแต่ไม่ได้หนักหนาละท่านพญายมราชก็ตอบไปว่ายมโลกนรกที่กระผมจะพาท่านไปชมจะเป็นแดนที่ตัดสินบุญบาปของผู้ที่ตายจากเมืองมนุษย์ที่ใจไม่เศร้าหมองแต่ก็ไม่ผ่องใสเมื่อตัดสินแล้วก็จะส่งไปเกิดตามภพภูมิต่างๆตามบุญกรรมของเขาเช่นให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่หรือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสูรกาย สัตว์นรกหรือชาวสวรรค์ตัวอย่างการพิจารณาบุญบาปก็อย่างที่ท่านได้เห็นไปก่อนชมอุตตนรกนั่นแหละขอรับส่วนที่มีกรรมอยู่บ้างแต่ไม่หนักพอที่จะรับกรรมในมหานรกหรืออุสธนรกก็จะรับโทษในยมโลกนรกขอรับพระมาลัยก็ตอบว่าอาตมาพอจะเข้าใจแล้วถ้าพวกที่รับโทษจากอุสธนรกแล้วยังมีเศษกรรมอยู่ก็มารับโทษต่อที่ยมโลกนรกนี้ด้วยใช่ไหมพญายมราชก็ตอบว่าถูกต้องแล้วขอรับถ้าอย่างนั้นเราไปดูยมโลกนรกกันเถิดขอรับแล้วพญายมราชก็เดินนำพระมาลัยไปก่อนเข้าไปยังยมโลกนรกกลุ่มแรกพญายมราชก็ได้อธิบายให้พระมาลัยได้ฟังว่ายมโลกนรกอยู่รอบนอกมหานรกและถัดมาจากอุสธนรกขอรับมีทั้งหมด10 ขุมอยู่ทั้ง4 ทิศและพญายมราชก็เดินนำผ่านประตูยมโลกนรกขุมแรกพร้อมกับหันมาเล่าให้ฟังว่าที่นี่คือยมโลกนรกขุมที่1มีชื่อว่าโลหะคุมพีนรกหรือนรกหม้อเหล็กร้อนหรือนรกกระทะทองแดงขอรับพระมาลัยก็มองไปและได้เห็นนรกแห่งนี้มีหม้อเหล็กทองแดงขนาดใหญ่เป็นอันมากภายในเต็มไปด้วยน้ำเหล็กแดงเดือดพล่านตั้งอยู่บนเตาไฟนรกมีนายนิรยบาลจับสัตว์นรกโยนลงไปในหม้อเหล็กนั้นสัตว์นรกก็กรีดร้องเพราะได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสแล้วก็ค่อยๆจมลงสู่เบื้องล่างความร้อนก็ทวีขึ้นมาอีกก็จะโผล่ขึ้นมาวนเวียนเช่นนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมพระมาลัยได้เห็นดังนั้นก็หันไปบอกพญายมราชว่าการรับโทษของผู้ทำบาปไม่เคยเบาเลยนะท่านแม้จะเป็นยมโลกนรกก็ตามพญายมราชก็บอกว่าก็ตามกรรมที่ทำไว้นะขอรับกรรมของสัตว์นรกในกลุ่มนี้คือจับเอาสัตว์เป็นๆมาใส่ลงในหม้อน้ำร้อนเพื่อเอามาทำเป็นอาหารหรือทุบตีสมณชีพราหมณ์ผู้ทรงศีลเราไปยมโลกนรกกลุ่มต่อไปกันเถิดขอรับแล้วพระมาลัยก็เดินตามพญายมราชไปยมโลกนรกกลุ่มที่2พญายมราชก็ชี้ไปพร้อมอธิบายว่านี่คือสิมพลีนรกหรือนรกต้นงิ้วขอรับพระมาลัยมองไปก็เห็นต้นงิ้วตั้งอยู่เรียงรายเป็นอันมากเมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็จะเห็นว่าสัตว์นรกกำลังถูกนายนิรยบาลเอาหอกทิ่มแทงให้ปีนขึ้นไปยังต้นงิ้วนั้นซึ่งมีหนามแหลมคมเป็นอันมากทำให้สัตว์นรกที่กำลังปีนขึ้นไปโดนหนามต้นงิ้วบาดตามตัวกรีดร้องด้วยความทุกข์ทรมานจะลงก็ไม่ได้เพราะนายนิรยบาลก็คอยเอาหอกไล่อยู่เบื้องล่างเมื่อปีนขึ้นเกือบถึงยอดก็จะมีอีกาปากเหล็กบินมาโฉบจิกศีรษะให้ได้รับความทุกข์ทรมานเพิ่มขึ้นอีกบางก็ร่วงตกลงมาและก็จะโดนไล่ให้ปีนขึ้นไปเช่นนี้จนกว่าจะใช้กรรมหมดพญายมราชก็เล่าต่อไปว่าสัตว์นรกในกลุ่มนี้คือทำบาปกรรมข้อกาเมสุมิจฉาขอรับชายที่นอกใจภรรยาหญิงที่นอกใจสามีไปมีชู้หรือพวกข่มขืนทำอนาจารผู้อื่นก็จะมารับกรรมที่นี่ขอรับพระมาลัยก็บอกว่าช่างน่ากลัวจริงๆเราไปขุมต่อไปกันเถิดท่านพญายมราชพญายมราชก็พนมมือรับและนำทางไปเมื่อเดินมาถึงยมโลกนรกกลุ่มที่3พญายมราชก็ชี้ไปพร้อมอธิบายว่านี่คืออาสินะขนรกหรือนรกเล็บดาบขอรับเมื่อพระมาลัยมองไปเห็นสัตว์นรกในกลุ่มนี้มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่ง
คือมีเล็บยาวแหลมคมสัตว์นรกเหล่านั้นใช้เล็บของตนไล่สู้ฟาดฟันกันเองจนมีแผลเวอะหวะทั่วร่างบางก็เอาเล็บทิ่มแทงหรือขูดตามร่างกายตนเองแล้วร้องไห้คร่ำครวญน่าเวทนายิ่งนักพระมาลัยได้เห็นก็สะท้อนใจและถามพญายมราชไปว่าพวกเขาทำบาปกรรมอะไรไว้หรือท่านพญายมราชก็เล่าว่าพวกมิจฉาชีพปล้นชิงวิ่งราวหรือต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้านขอรับพวกกดโกงช่อลาดบังหลวงเอาทรัพย์มาเป็นของตนก็มีพระมาลัยก็รำพึงว่าอยากได้ทรัพย์ผู้อื่นหรือทรัพย์แผ่นดินโดยไม่สนวิธีการสินะจึงมารับกรรมเช่นนี้พญายมราชก็พนมมือรับและกล่าวว่าไปกันต่อเถิดขอรับยังมีการลงโทษอีกหลายขุมให้ท่านได้เห็นแล้วก็ผ่านประตูยมโลกนรกขุมที่ 4เข้ามาพระมาลัยมองไปเห็นมีหม้อเหล็กต้มน้ำทองแดงเดือดพล่านอยู่หลายจุดแต่ละจุดก็จะมีนายนิรยบาลยืนอยู่ให้สัตว์นรกนั่งคุกเข่าบ้างนอนบนแผ่นเหล็กทองแดงบ้างแล้วก็ตักเอาน้ำทองแดงนั้นกรอกปากสัตว์นรกทั้งหลายน้ำทองแดงสัมผัสส่วนไหนก็ได้ลวกให้แสบร้อนทรมานไปทุกส่วนพญายมราชก็อธิบายว่านี่ตามโพธกานรกหรือนรกน้ำทองแดงขอรับพวกที่รับกรรมในขุมนี้คือผู้ที่ดื่มสุราเมรัยและเสพยาเสพติดพวกที่หลอกลวงให้ผู้อื่นเสียทรัพย์เงินทองด้วยอบายมุขขอรับพระมาลัยก็บอกว่าเราไปขุมต่อไปกันเถิดท่านพญายมราชพญายมราชก็เดินนำผ่านประตูยมโลกนรกขุมที่ 5พร้อมกับหันมาเล่าให้ฟังว่าที่นี่คืออโยคุลานรกหรือนรกเหล็กแดงขอรับนรกแห่งนี้มีไว้สำหรับลงโทษพวกมีวจีกรรมพูดปดพูดเท็จยุยงให้ผู้อื่นแตกกันหรือพวกเที่ยวเปล่าประกาศบอกบุญให้คนเอาทรัพย์มาให้จะเอาไปทำการกุศลแต่กลับนำเอาทรัพย์มาใช้สอยเสียเองพวกดูหมิ่นผู้มีพระคุณหรือพระรัตนตรัยก็มากขอรับแล้วพระมาลัยก็มองไปยังเบื้องหน้าก็เห็นว่าในนรกขุมนี้นายนิรยบาลจะมัดสัตว์นรกไว้แล้วเอาครีมเหล็กที่ก้อนเหล็กแดงจากการเผาด้วยไฟและยัดเหล็กแดงนั้นเข้าไปในปากสัตว์นรกนั้นก็ร้อนและไหม้เมื่อกลืนเหล็กนั้นลงไปก็จะยิ่งร้อนทรมานไปทั้งตับไตไส้พุงวนเวียนเช่นนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมพระมาลัยก็บอกว่าอาตมาจะจดจำทุกอย่างที่ได้มาเยือนนรกในครั้งนี้ไปเทศโปรดญาติโยมให้ได้เห็นผลของการทำบาปว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องลงมารับโทษในนรกอีกพญายมราชบอกว่าดียิ่งนักขอรับกระผมขออนุโมทนาเพราะทุกวันนี้ผู้คนที่ทำบาปมีมากมายเหลือเกินไปชมนรกขุมต่อไปกันเถิดขอรับเมื่อมาถึงประตูยมโลกนรกขุมที่ 6พญายมราชก็เล่าให้ฟังว่าที่นี่คือปิดสกัปปพจนรกหรือนรกภูเขาบทขอรับนรกแห่งนี้มีไว้สำหรับลงโทษพวกขุนนางหรือพวกที่มีอำนาจที่กดขี่ชาวบ้านอย่างไร้คุณธรรมหรือฆ่าสัตว์โดยใช้วัตถุต่างๆบทขยี้ขอรับพระมาลัยก็มองไปยังเบื้องหน้าก็เห็นว่าในนรกภูมินี้มีภูเขาใหญ่หลายลูกมีหินใหญ่ก้อนกลมอยู่บนภูเขาแล้วก็กลิ้งลงมาไล่บทสัตว์นรกเบื้องล่างพวกสัตว์นรกก็วิ่งหนีกันจ้าละวันถึงแม้จะพยายามวิ่งหนีสักเท่าใดแต่หินภูเขานั้นก็ต่างกลิ้งมาทับอยู่ดีจนร่างแหลกละเอียดขาดใจตายไปแล้วก็จะฟื้นมาวิ่งหนีต่อวนเวียนแบบนี้ไปจนกว่าจะสิ้นกรรมพระมาลัยมองไปก็สลดสังเวชใจพญายมราชจึงบอกว่ากระผมจะนำไปยังขุมต่อไปขอรับแล้วก็มาถึงแดนยมโลกนรกขุมที่ 7พญายมราชก็เล่าให้ฟังว่าที่นี่คือทุตสนรกหรือนรกแกลบขอรับพระมาลัยก็มองไปอย่างเบื้องหน้าเห็นว่าในนรกขุมนี้มีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่มีดอกบัวดูสวยงามนะสัตว์นรกต่างก็วิ่งกรูเข้ามาที่สระน้ำนั้นแล้วดื่มกินกันอย่างหิวกระหายพระมาลัยจึงถามพญายมราชว่าที่นี่มีสระน้ำให้ดื่มกินแก้กระหายด้วยหรือท่านพญายมราชก็ตอบว่ามิได้ขอรับที่นี่เป็นแดนแห่งการลงโทษเช่นกัน
ถ้าพระคุณเจ้ารอดูอีกสักครู่จะเห็นว่าน้ำที่พวกสัตว์นรกได้ดื่มกินเข้าไปนั้นจะกลายเป็นแกลบลุกเป็นไฟแผดเผาในท้องของพวกสัตว์นรกได้แต่ร้องโอดโอยได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสเช่นนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมขอรับพระมาลัยก็รำพึงว่ากรรมหนอกรรมพญายมราชก็เล่าต่อไปว่าที่นี่สำหรับลงโทษผู้ทำบาปด้วยการคดโกงผู้อื่นอย่างเช่นพ่อค้าที่เอาของเสียมาปะปนกับของดีเอาของแท้ปนกับของเทียมแล้วนำไปหลอกขายผู้อื่นไปชมนรกขุมต่อไปกันเถิดขอรับเมื่อเดินมาถึงยมโลกนรกขุมที่8พญายมราชก็ชี้ไปพร้อมอธิบายว่านี่คือสีตโลสิตะนรกหรือนรกน้ำกรดเย็นขอรับพระมาลัยจึงพูดว่าลงโทษในบ่อน้ำใหญ่นั่นนะหรือท่านพญายมราชตอบว่าถูกแล้วขอรับนายนิรยาบาลก็จะไล่ต้อนหรือจับสัตว์นรกเหล่านั้นโยนลงไปในบ่อน้ำกรดเย็นจัดอย่างที่ท่านเห็นนี่ล่ะขอรับสัตว์นรกเหล่านั้นก็จะหนาวเย็นเข้าไปในกระดูกจนต้องพยายามว่ายขึ้นฝั่งแต่นายนิรยาบาลก็จะเอาหอกดาบไล่แทงให้ลงไปอยู่ในน้ำกรดเย็นนั้นสัตว์นรกก็จะคงกรีดร้องอย่างทรมานแล้วไม่นานน้ำกรดเย็นก็จะกัดกร่อนร่างกายจนเหลือแต่กระดูกสิ้นใจไปแล้วก็จะกลับฟื้นขึ้นมาใหม่รับโทษเช่นนี้วนเวียนไปจนกว่าจะหมดกรรมพระมาลัยมองตามก็เห็นเป็นเช่นพญายมราชเล่าจึงถามว่าสัตว์นรกเหล่านี้ทำบาปอันใดหรือพญายมราชตอบว่าพวกขาดความเมตตาชอบจับสัตว์เป็นๆโยนไปในน้ำหรือทิ้งน้ำให้จมน้ำตายโดยเห็นเป็นเรื่องสนุกหรือทำให้เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายได้รับความทุกข์ตายเพราะน้ำขอรับพระมาลัยก็บอกว่าช่างทุกข์ทรมานยิ่งนักเราไปขุมต่อไปกันเถิดท่านพญายมราชพญายมราชก็พนมมือรับและนำทางไปเมื่อเดินมาถึงยมโลกนรกขุมที่9พญายมราชก็ชี้ไปพร้อมอธิบายว่านี่คือสุนัขนรกหรือนรกสุนัขขอรับพระมาลัยมองไปก็ได้เห็นจึงพูดว่านั่นสุนัขนรกหรือท่านพญายมราชก็ตอบว่าใช่แล้วขอรับที่นี่จะมีสุนัขนรกสีต่างๆเช่นสุนัขนรกสีดำสีขาวสีเหลืองสีแดงและสุนัขนรกหลายสีแต่ละตัวก็รูปร่างใหญ่โตส่งเสียงคำรามดุร้ายตามที่ท่านเห็นนี่ล่ะขอรับพวกสุนัขนรกก็จะคอยวิ่งไล่กัดพวกสัตว์นรกที่แขนบ้างขาบ้างลำตัวบ้างสัตว์นรกพยายามวิ่งหนีแต่ก็ไม่ทันได้รับทุกข์ทรมานเป็นอันมากแล้วก็จะมีพวกอีกาปากเหล็กบินมารุมจิกตามเนื้อตามตัวซ้ำอีกด้วยขอรับพระมาลัยก็ถามว่ายังน่ากลัวเช่นทุกขุมที่ผ่านมาแล้วพวกเขาทำบาปกรรมอะไรหรือพญายมราชก็ตอบว่าพวกชอบด่าว่าบุพการีบิดามารดาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ด้วยถ้อยคำที่เจ็บแสบหรือด่าจิกหัวประจานผู้อื่นแม้แต่ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลก็ไม่ละเว้นขอรับพระมาลัยก็บอกว่าวจีกรรมก็นำพามาสู่นรกได้สินะเราไปกันต่อเถิดท่านพญายมราชขุมหน้าก็จะเป็นขุมสุดท้ายแล้วพญายมราชก็เดินนำไปมาถึงยมโลกนรกขุมที่10ขุมสุดท้ายพญายมราชก็อธิบายว่านี่คือยันตปาสานนรกนรกภูเขายนต์ขอรับนรกขุมนี้เป็นขุมสุดท้ายในนรกแห่งนี้จะมีภูเขาใหญ่2 ลูกวางขนานกันมีช่องว่างตรงกลางเล็กน้อยเป็นภูเขายนต์ที่เคลื่อนที่กระทบกันเป็นจังหวะไม่หยุดหย่อนนายนิรยาบาลจะจับสัตว์นรกโยนเข้าไปหรือไล่ให้เข้าไประหว่างเขาทั้งสองนั้นแล้วภูเขาก็จะเคลื่อนกระทบกันในทันทีร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้นก็ถูกบีบอัดจนแหลกละเอียดเรียกได้ว่าขาดใจตายก็จะฟื้นมาใหม่แล้วถูกจับโยนเข้าไปในช่องว่างของภูเขานั้นโดนบดแหลกละเอียดวนเวียนตายเกิดอยู่ในนรกกลุ่มนี้ไม่รู้จักหมดสิ้นจนกว่าจะสิ้นกรรมพระมาลัยได้เห็นการลงโทษของนรกขุมต่างๆที่ผ่านมาจนถึงขุมสุดท้ายนี้ก็ยังรู้สึกสลดสังเวชใจอยู่ทุกครั้งที่ได้เห็นแล้วก็เอ่ยถามพญายมราชไปว่ากรรมของสัตว์นรกนี้คืออะไรหรือท่านพญายมราชก็ตอบว่าบุพกรรมของสัตว์นรกกลุ่มนี้คือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้ทุบตีด่าคู่ครองของตนถ้าเป็นสามี
ก็ทุบตีด่าทอข่มเหงทำร้ายภรรยาถ้าเป็นภรรยาเมื่อโกรธขึ้นมาก็ด่าว่าสามีคว้าไม้คว้ามีดไล่ตีไล่ฟันด้วยแรงโทสะเมื่อตายแล้วก็มาเกิดใช้กรรมอยู่ในนรกนี่ขอรับพระมาลัยได้เยี่ยมชมนรกแดนต่างๆตั้งแต่มหานรกทั้ง8อุสธนรกชั้นกลางทั้ง4จนมาถึงยมโลกนรกชั้นนอกอีก10ขุมนี้ทั้งสิ้นแล้วก็กล่าวกับพญายมราชว่าขอขอบคุณท่านพญายมราชที่พาอาตมาไปดูการลงโทษในนรกทั้งหมดจนทั่วอาตมาจะได้จดจำและนำไปเล่าเทศนาโปรดญาติโยมในโลกมนุษย์ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมจะได้ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานใช้กรรมในนรกพญายมราชพนมมือและกล่าวว่าสาธุชอบแล้วขอรับกระผมก็หวังว่ามนุษย์จะประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอย่างน้อยก็ศีล5ให้ได้มากที่สุดเพราะแม้การเวลาผ่านไปเนิ่นนานแต่นรกนี้มิเคยว่างเว้นจากผู้มาเกิดเป็นสัตว์นรกเลยขอรับแล้วพญายมราชก็คุกเข่าก้มลงกราบพระมาลัยด้วยความนอบน้อมพร้อมกล่าวว่าถ้าหากพระคุณเจ้าจะลงมาเยี่ยมชมนรกอีกเมื่อใดกระผมก็ยินดีนำท่านพาชมเช่นเดิมนะขอรับพระมาลัยก็บอกว่าหากมีโอกาสต่อไปคงได้พบกันอีกตอนนี้อาตมาได้เวลาที่ต้องกลับไปยังโลกมนุษย์แล้วท่านก็ตั้งจิตเจริญฌานสมาบัติแล้วปรากฏร่างกลับมานั่งสมาธิอยู่ที่กุฏินั้นเองเมื่อลืมตาขึ้นมาก็พบว่าเป็นเวลาย่ำรุ่งแล้วพระมาลัยจึงเตรียมออกบิณฑบาตและโปรดญาติโยมเช่นเคยเอาละค่ะพระมาลัยก็ได้ไปท่องนรกมาจนทั่วแดนนรกจนครบแล้วนะคะตอนต่อไปก็ถึงคราวที่ท่านจะไปเยือนสวรรค์บ้างแล้วล่ะค่ะแล้วเราจะได้รับชมกันนะคะว่าบุพกรรมใดที่จะทำให้ไปบังเกิดในสวรรค์ได้บ้างแล้วพระมาลัยจะสนทนากับท้าวสักกะเทวราชถึงเรื่องราวของอะไรบ้างรอติดตามกันได้ที่Channel เทพนะคะ คลิปนี้หากมีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ